จะของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมาเอาอาหารมาให้เอาอาหารมาให้มาบ่หลายหรอกเนาะผมก็บ่เคยเลี้ยงหรอกวะเลี้ยงแต่บักตูบบ่เคยเลี้ยงเหมียวเพื่อนี่ละเอาไว้เท่านี้ก็เนี่ยเลี้ยงจังเอามาให้อีกรอบนึงเอาไปเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เมื่อเช้านี้ก็แล่นเลาะอยู่กับผมนี่แหละเอาละไว้ซ้ำนี้ก็ไม่เนาะเดี๋ยวมื้อแรงยังมาเบิ่งมันใหม่อีกรอบนึง